สวัสดีครับก็พบกับช่องบูชาเคนนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม13 Sentinels Aegis Rim นะฮะหรือหุ่นยนต์ผู้พิทักษ์ทั้ง13นะครับเรามาดูเหตุการณ์ต่อกันเลยนะครับลุยเป็นเรื่องราวของเด็กสาวนะฉันมาเลทแล้วเชื่อมาเลยไม่น่าเชื่อเลยว่าฉันนอนหลับมาสายแล้วเนี่ยเพราะความฝันแปลกๆนั่นเองทำให้ฉันแบบนี่นะครับนอนหลับยาวนะไปถึงแล้วเอาชนนะ Hey, you alright? เฮ้ยเธอโอเคไหม Guess that's a yes. น่าจะโอเคนะ Watch where you're going, okay? You could get ดู hurt. ทางหน่อยนะถ้าเธอจะไปอ่ะไม่ได้ทำให้เธอเจ็บขอโทษด้วยค่ะ Wait, are เดี๋ยว you? ก่อนโอ้ไม่โอ้ชั่วโมงโฮมรูมตอนเช้า An uncanny resemblance. Huh? Did หนั she งสือ drop ตกนะ this? ครับเธอทำของตก A นี่นะ student ID. นั่นมันบัตรนักเรียนนะฮะ First year. Iori ปีแรกชื่อ Fuyusaka. ไอโอริฟูยูซากะนะฮะมีแมวเหมียวด้วยอยู่ซ้ายมื Might อ be เห็นไหม worth ครับ looking into. เจ้าเหมียวสะกดรอยตามแน่นอนเจ้าเหมียวนั่นแหละนะชั้นเรียนนะครับหลับปุ๋ยโอโอริจังหลับอยู่มีอะไรเหรอ Good morning, sleepyhead. สวัสดีตอนเช้านะเจ้าคุกกี้เซา Sound asleep. เสียงของเธอเหมือนเธอกำลังหลับอยู่เลยคลาสเลิกแล้วเหรอ My teacher kept giving you dirty looks. ตอนนี้คุณครูมองเธอแบบหน้าตาแบบนี้แล้วนะฮะว่าเราเป็นคนไม่ดีแล้วนะเป็นเด็กไม่ดี I'm แล้วนะ Kisaragi. หลับตลอดทั้งคลาสเลยนะ Tommy Kisaragi. ฉันคือโทมิคิสรากิ I'm Sawatari. ฉันคือสวัตารินะ And I'm แล้วฉัน Fuyusaka-san, right? ฟุยุกาสะ And ซั I ง heard ใช่ไหม the teacher trying to call on you. ฉันเห็น Really? คุณครูพยายามเรียกเธ I อน่ะ didn't notice. จริงเหรอฉันไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย I've barely even started my high school life. โอ้ยมันแย่มาก And เลยที่ this ฉัน is how I make a first เริ่มต้น impression. ชีวิตโรงเรียนด้วยแบบนี้นะเนี่ยโอเคนะฮะลองดูนะครับ Miwa-chan's my good friend. มิวะซังเป็นเพื่อนที่ดีของฉันครับ kind, เธออ่อนโยนและก็ใจ loves ดี talking about romance, even though she's ชอบพูด shy with เกี่ยวกับ boys. เรื่องโรแมนต์โรแมนติกนะครับ แล้วก็ขี้อายนะครับเมื่อเจอผู้ชายนะ นี่คือมิวะโกะสวัตารินะฮะเราลองดูนะฮะลองคุยกับคนนี้ดูโทมิสาวแว่น Nice to meet ya. ที่ You too, ที่เริ่มรู้จัก Kisaragi-san? ฉันเป็น Call การ me Usami. สเกตเรียกฉันว่าอุซามิดี Weird กว่า nickname, but I'm used to it. ชื่อเล่นแป In ลก that ๆนะ case, แต่ฉัน you ก็ใช้ can มั call น me Iori. งั้นเธอก็เรียกฉันว่า It's อีโอริ nice to สิ be on a first name basis. I'm Miwako. ก็เรียกฉันว่ามิวะโกะเลยละกันโอเคฮะลองดูนะครับโทมิคาซาวากินะฮะลองดู Usami-chan sits at the desk in front of mine. เขาบอกว่าอุซามิ She นั่ง has อยู่ red ตรง glasses, ข้างหน้านะครับเรา braids, and ใส่แว่นสี seems แดง a bit weird, honestly. แล้วดูแปลกๆนะครับแต่เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะเราดูโทมิ Where'd you go to middle school, Usami-chan? Oh, you know, nowhere special. เธอจะไปเรียน Kind ต่อ of ที่ไหน far ล่ะ away, though. เขาบอกว่าไม่มีอะไรที่พิเศษหรอก Sorry, I have to ask. อยากจะถามขอโทษทีนะอยากจะถามอะไรอย่างหนึง Usami-chan, อุซามิจัง Yeah? มีอะไรเหรอ you and Goto-senpai, คุณแล้วก็รุ่น are พี่ you โกโตะ close? ใกล้ชิดกัน Goto เหรอโกโตะเนี่ยเหรอ Nah, not ไม่ really. หรอกไม่จริงหรอก Why? ทำไมหรอ Well, he's awfully popular here at เหมือน school. รุ่นพี่คนนี้ดังมากนะครับในโรงเรียนนี้ Seriously? จริงเหรอ That guy? ผู้ชายคนนั้นน่ะเหรอดังขนาดนี้เหรอ Jeez. So that's how it is. เป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย I ผู้หญิงคน saw นั้น you ผู้ชาย two คนนั้น talking in the hall ก็ฉันเห็น earlier. คุณสองคนคุยกันที่ Yeah, ห้องโถงโรงเรียนนี้นะก็ใช่ He's Tapi not tak my kumuna. type. เขาไม่ใช่สเปคของฉัน Just หรอก an acquaintance. เขาแค่เป็นเพื่อนเท่านั้นเอง I see. อย่างนั้นเหรอผมสงสัยคนนี้ชอบนะฮะโอเคตอนนี้ได้โทมิเรียบร้อยนะฮะจุ๊บหมดละลองดูคนอื่นดูนะครับโหห้องเก่ามากคุยใครได้บ้างผู้ชายคนนี้ล่ะคุยไม่ได้นะฮะผู้หญิงคนนี้ล่ะคุยไม่ได้คนนี้ล่ะคุยไม่ได้
ดูนะครับดูกระดานดำสิครับดำจริงๆออกห้องใช่ไหมออกไม่ได้เพราะต้องคุยต่อนะยังไม่จบง่วงเลยนะครับ You sure yawn a lot. ถ้ายังหาอยู่เหรอ Night เนี่ย owl? เธอเป็น Not เธอเป็น really. ไอ้นี่เหรอ It's just นกฮูกหรือไงไม่จริงหร I อก keep having strange dreams. ฉัน They มี keep ฝัน me up ร้าย at อ่ะนะ night. มันทำให้ฉัน What ตื่น kind ตอน of กลางคืน dreams? ความฝันเป็นยังไงล่ะ It's hard to remember the ฉัน details, จำอะไร but ดีเทลอะไรไม่ได้เลยแต่ว่า last night คืนที่แล้ว I was surrounded by flames like ฉันอยู่รอบ a กอง burning ไฟ city. นะแล้วเมืองกำลังลุก This เป็นไฟ huge อยู่ shadow started coming มี for เงา me. ใหญ่ๆนะครับวิ่งเข้ามาหาฉัน Then I woke up. แล้วฉันก็ตื่น Uh, โอ้คุยอีกทีนะฮะ Huh? Your forehead is red. หน้าผากของ well, เธอเป็น she สีแดง was ล่ะ sleeping on the desk. เพราะว่าเป็นเพราะเธอนอนบนโต๊ะนะสิอ๋อเหรอ I kind of bumped into someone. ฉันน่าจะชน Now กับ the ใครสัก rest คน of นะเนี่ย your face is red. แต่ที่เหลือตอนนี้หน้าเธอก็แดงหมดแล้วนะตอนเนี้ย I ฮะจริงเหร wonder อ why. ฉันก็สงสัยจริงว่าทำไม Well, หน้าเธอแดง เพราะ the ว่า guy I ran into is ผู้ kind ชาย of ที่ฉัน cute, วิ่งไป so หน้าตาน่ารักนะสิหล่อมากเลย I feel awkward just thinking about it. มันน่าเกลียดจริงๆฉัน Sounds คิด like แบบ love นี้ at first sight. ดูเหมือนเธอ Really? ชอบตกหลุมรักเขาแต่ครั้งแรกที่พบเห็นนะเนี่ยจริง It was a destined encounter. ๆ มันน่าจะเป็น You ผมลิ two ขิต are แน่นอน meant to be. ที่ทำให้คุณสองคนพบกัน You think so? นี่เธอคิดอย่างนั้นจริงเหรอ Maybe. ก็บางทีอะนะเราดูนะครับผู้ชายผู้น่ารักคนนั้นอืมแอบชอบจริงด้วย What เนี่ย is this? My heart is เกิดอะไรขึ้น racing. ทำไมหัวใจของฉันถึงเต้นอ I ย่าง wish นี้ I เนี่ could ย have talked to him more. ฉัน He ควร was จะพูดกับ wearing เขา a มากกว่านี้ uniform, นะเนี่ย was he? เขาไม่ได้ชุด Maybe ยูนิ he's ฟอ from ร์ a ม different school. หรือเขามาจากโรงเรียนอื่นคุยใครได้บ้างฮะเราดูคุยอีกทีก็ได้อ่ะ Shall we walk home together? เราจะกลับบ้านด้วยกัน I'd ไหม love to hear more about this boy you met. ฉันอยากจะได้ยินเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายที่เธอพบเมื่อเช้าน่ะ You're welcome to join us, Usami-chan. ยินดีต้อนเว There's ลคัม a new นะ crepe shop we could stop by. โอเค มันมีเครปช็อปด้วยนะครับ Yeah, I'm down. Let's do โอ it. เค โอเค เราไปร้านเคปกันดีกว่า กินเคปนะฮะเฮ้ยอุ้ย ใครพังประตูเข้ามา โอ้โห Jeez, that door was impossible to open. อุ้ย ประตู How old เปิด is ยากจัง this place? สมัยโรงเรียนที่เก่าจัง Natsuno-chan. Don't break the door. อย่าพังประตูเข้ามา I นะ didn't. ฉันก็ไม่ได้พังนี่นาชื่อนัสึโนะมินามินะครับ Is it your class next door, Not-chan? Don't worry about it. I had to see your smiling faces. You know this girl? เห็น Yes, จากผู้หญิง she's a คนนี้ good friend. ด้วยเหรอ เขาเป็นเพื่อนส The นิทข three อง of ฉัน us เอง have known each other since grade school. Natsuno-chan, อ๋อ this is สามคนนี้มา Usami-chan. เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ Last name โรงเรียนเก่า Kisaragi. นะครับ ชื่อ And ของ I'm อิ Natsuno สระกิ Minami. Nice to meet เป็น you. นัสมินินามินะครับดีต้อนรับลองดูนะครับ เอาเรื่องตั้งแต่ O building ก่อน Our school's pretty old. โรงเรียนนี้เก่าจ They ริง were นะเนี่ย working on a new building for this year, แต่เขากำลังจะสร้างตึกใหม่ but ปี I นี้นะครับ heard construction was delayed. แต่ว่าการก่อสร้างได้ I think we'll be Lascia moving off to the new one next month. แล้วพวกเราเด็ก Sure ก็จะ hope so. นักเรียนก็จะย้ายไปตึก This ใหม่ place is a เดือน dump. หน้านะครับ I เพ heard ราะ it ว่า was สถาน built ที่นี้ during มัน the เก่า war. ไปแล้วโอ้โห Whoa. ได้ยินว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยสงค That ราม means it's over 40 years old. น่าจะมีอายุมากกว่า 40 ปีแล้วมั้งเดี๋ยวดูซิมี โอ้ ใครมาคนละ Minami-san, มีนา there มิ you ซัง are. อยู่นี่เอง Busted. แย่ละ What are you doing in someone else's ทำ classroom? อะไรในห้องของคนอื่นอย่างนั้น The ล่ะ teacher told you to prepare for คุ the ณครู next บอกว่า class. เขาให้เธอเตรียมตัว Yeah, สำหรับ I know. คลาสต่อไปไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่ฉันรู้อ้าวตัวเล็กตัวกลับมาแล้วนะครับ โอ้จริงสิ You know that cat we were talking about? I รู้ saw เธอ it รู้จักแมวที่พูดถึงไหม Really? ฉันเห็นมันจริงๆเหรออยู่ที่ไหนล่ะ outside the science room. อยู่ที่ข้างนอกห้องวิทยาศาสตร์ไง Yeah, I'm coming. โอเคโอเคฉันไปละแมวเหรอ I think I know that kitty. ฉันรู้จักแมวเฮ้ยแมวเมื่อเช้าแน่เลยที่เราเห็นจริงเหรอโอ้บิวติ้งไปละคิวกายไปละเราคุยอีกทีนะฮะ It has black fur with a white belly, right? ใช่ใช่ใช่ You've seen it too, ขน Miwa-chan? ดำท้องขาวคุณรู้จักมิวะจังเหรอ ใช่รู้จักตลอด No fair. I haven't ไม่ seen it แฟ yet. ร์เลยฉันไม่เห็นมันเลยก็ So เมื่อ it's เช้าอะเห็น behind อยู่ the กำแพง science room, huh? มันหลบอยู่ที่ห้องวิทยาศาสตร์เลยได้เลย I'm เดี๋ยว gonna ฉัน go จะไป looking. ดูมันเอาไปดูห้องวิทยาศาสตร์ไปหาแมว Guess that nap did her some good. อืมเบรกไทม์นะครับ
อุ้ยเหมียวเหมียว I don't see it anywhere. เขาบอกไม่เห็น Where เลย could เนี่ย it be? เจ้าแมวเหมียวอยู่ไหนนั่นก็นี่ไงอยู่นี่เอง I found you. เจอแล้วแมวเหมียวน้อย บอกแล้วแมวต้องเป็นตัวเอกนะครับ What are you doing hiding back here? ทำอะไรถึงหลบซ่อนอยู่ตรงนั้นน่ะไปไหนแล้วเนี่ย Huh? Where'd it go? อ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ย But why? แต่ทำไม Don't ล่ะ act like you don't know. อย่าทำเป็นเหมือนนายไม่รู้นะ Kurabi-kun. นั่นคุราบิ Like คุงนี่ Amiguchi-kun. กับอิมิกุจิคุงนี่นะ We have something here. เรามีบางอย่างอยู่ที่นี่นะอิมิกุจิคุง This isn't like you. มันไม่เหมือนกับ Just listen, นายเลยนะ okay? ตรงเนี้ยฟังดีๆนะโอ This เค is a first for me too. นี่เป็นครั้งแรกสำหรับฉัน You ด้วยเหมือน feel กัน it, right? นายรู้สึกมันใช่ไหม I want to pursue this with you. ฉันพยายามที่ติดตามมัน Please. ได้โปรด I don't know. ฉันไม่รู้นะ It's just แต่มันเหมือนกับ Huh. เอ้ยมีคนแอบฟังฟุยุกะซะ what is she doing here? เธอไปทำอะไรที่นี่นะ I think as long as you love each other, ฉันคิดว่านายสองคนรักกันใช่ไหมถ้ารักกันขนาดนี้ก็โอเคอะไรนะ don't mind me. มันต้องใช่ไหมเหรอ Wait. เดี๋ยว There เดี๋ยว seems to have been a เหมือนเข้าใจผิดแล้วนะครับไม่ได้แบบสองคนนี้ไม่ใช่เป็นใจเกเรนะฮะอ๋อ Me คิด and ว่า this guy dating? จริงเหรอนายคิดว่าฉันกับไอ้เจ้าหมอนี่เดทกันเหรอ That's rich. โอ้ยแย่งไปใหญ่ละ Sorry for ขอ the โทษด้วยนะ confusion. สำหรับทำให้เธ We อ were just สับ talking สน about something. เราแค่พูดเกี่ยวกับ Yeah, บางสิ่ง the บางอย่าง strange dreams we've been having. มันเป็นความฝันที่แปลกๆนะความฝันงั้นเหรอความฝันนะลองดู Strange Dream นะฮะ Every day I have ทุกวัน strange dreams. ฉันก็มีความฝันแปลกๆเหมือนกัน They นะ keep เนี่ย me up at night. มันทำให้ฉันตื่นขึ้นมาตอนกลางคืน So ทำให้ฉัน sleepy. ง่วงนอนนะครับลองดูสิ So, what are these dreams? แล้วความฝันเป็นยังไงล่ะ Well, lately, จริง ๆ แล้ว it's นะ been a lot of crazy stuff. มันเป็นอะไรที่บ้า Different every ๆความแตก time. มาก แตกต่าง I กัน don't ทุ even กๆครั้ง think they're in chronological order, ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็น but they เกี่ยว do กับ seem related. ปฏิกิริยาทางประสาทบางอย่าง Weird thing is, same goes for this แต่ guy. ความแปลกประหลาดนั้นคือ It's like we're seeing the same stuff. มันเหมือน The กับ more ว่า he พวกเรา tells เห็น me, ใน the สิ่ง more เดียว I กัน think it นะค all รับ lines up. สิ่งที่เขา Makes บ you อกฉัน think our มันเป็น dreams สิ่ง are ที่ฉันเห็น connected. ทำให้การฝันของเราเชื่อมโยงกันนะครับงั้นเลยเหรอโอเคลองคุยกับจูโร่ดูนะ Maybe we've just seen too many movies. เหมือนกับว่าฉันอาจจะดูหนังมากเกินไป We first met at that video rental joint after all. มันเหมือนกับที่เราดูวิดีโอ Still, I เล่น can't help ม้ว but นแร think ก it's เนาะ something else. Like, I don't know, แต่ฉัน telepathy. ไม่รู้นะ มันเป็นเทเล If ปา not ตี้หรือ that, เปล่า maybe it's a vision of the future. หรือมันเป็นพลังจิตที่ทำให้เรารู้เรื่องราวในอนาคตนะครับ อนาคตอย่างนั้นเหรอตอนแรกเขาคิดว่าดูวิดีโอมากไปนะฮะดูวิดีโอม้วนเดียวกันแล้วก็เลยคิดมากหลังหน้าไม่ได้ต้องคุยนะฮะไม่มีคุยกันได้ Anyway, I'm just saying, อย่างที่บอกอย่างที่ whenever ฉัน we บอก dream this stuff, we should compare notes. ถ้าเกิดเราฝันอย่างเดียวกันเราก็จะมาจดโน้ตด้วยกันนะฮะ I know it sounds crazy. จะดูว่ามันแปล Do ก you ๆนะ believe us? พวกแต่ Well, เธอเชื่อฉันไหม actually, ก็จ I'm ริงๆ more นะ surprised to hear that's all it was. ฉันก็ประหลาดใจเหมือนกันได้ยิน 'Cause I thought- เรื่องราวพวกนี้แต่เพราะว่าโอ้ Class is starting. อะต We อน can นี้ talk more later. ถึงเวลาเรียนแล้วฮะ Let's go, Fuyusaka-san. ไปเถอะเราไปเรียนก่อนแล้วกัน ถึงเวลาเรียนนะครับ เด็กทุกคนฝันอย่างเดียวกันนะฮะโอเคก็จบเรื่องราวของเด็กสาวแล้วนะครับมาดูกันต่อเลยนะครับเอพิโซด1 Beginning of the End นะครับ จุดเริ่มต้นของจุดสิ้นสุดนะลองดูต่อเลย โอ้มาแล้วครับ ย้อนความไปนะฮะฮะ Oh yeah, โอ้ใช่ I got in this robot. ตอนนี้ฉันอยู่ในโรบอทแล้ว Oh, good. จิโร่คาราเบะ โอ้ดีที่เธอปลอดภัยนะ Kurabi-kun. คุราปิคุงอย่างนั้นเหรอ Fuyusaka-san, ฟุรุซากะซัง everything you said came true. สิ่งที่คุณพูดเป็นความจริง We ทั้งหมด got เลยนะเนี่ย kaiju everywhere, right? ตอนนี้เราเห็นพวกไคจู I ทุก think แห่ง I ในเมืองเล prefer ย my kaiju to stay on the silver screen. ฉันเห็นไคจู Looks ตรง like there's more on the way. เป็นจุดสีเงินนะครับ Can you get your sentinel up? เธอสามารถที่เคลื่อน I'll try, หุ่นยนต์ได้ไหม ฉันจะพยายามนะแต่ I think it might be broken in some places. ฉันคิดว่ามันน่าจะ We're the หัก second บางส่วน generation นะครับ sentinel.
It weighs around 2,200 tons. อันนี้เป็นเจเนอเรชันที่2นะครับมันหนักประมาณ 2,000 กว่าตันนะด้วยน้ำหนักขนาดนี้เนี่ย This big robot looks so tough. เขาบอกว่าคุณชน Is it มัน really ดู that แข็งแกร่ง useless มาก if it นะ falls over? Don't let your guard down. Link We have go- another wave of D-forces อย่า inbound. ปล่อยการลงนะยังมี You keep กลับ talking มา about อีก them รอบ all หนึ่งนะฮะ that. ยังจะมีพวกดีฟอส What มา are อีก these ไคจูจะมาบุก D-forces? อีกรอบ Daimos. ไดมอสนะฮะ They're the Kaiju. พวกเขาคือไคจูนะ They're trying to reach the mainframe in the depths below. เขาพยายามที่จะ That's เข้าไป why สู่ they เมน attack เฟรมข้าง every ใต้ terminal that has a connection to it. If they manage to reach the mainframe, this city will be wiped out. ถ้าเขาเข้าสู่ระบบเมนเฟร But ม we ของ can't ที่นี่ stand ได้ the แล้วก็ defensive เมือง forever. นี้จะพินาศนะ So ครับ few of us, we could เรา never ต้องป้องกัน sustain อย่าง it. สุดชีวิตนะฮะ Instead, we have to rely on the terminal's internal defenses, a เราต้องเข้าไป specialized สู่การป้อง program. กันนะครับโปรแกรม That อันนี้ puts ให้ up ได้ an impenetrable shield around the area. The D-forces would be completely locked out. That's gotta be the Aegis system Miss Morimura was talking about. But is it even safe to use? แต่มัน We're ปลอดภัย only ใช้ไหม using it to buy time. เราต้องทำแค่ถูกเวลาเท่านั้น Whichever Let's one of you activate is it again. closest, move to the D-forces invasion point. Invasion point? You mean where the Kaiju are all trying to get to? Yes, the terminal sits directly below that point. อ๋อทางเข้าอยู่ตรงใต้จุดตรงนั้นนะครับพวกไคจูพยายามจะเข้าไป Make you go to the terminal นะครับโอเคแล้วอยู่ไหนไคจู move เลยนะฮะปึ๊บกด start to move ได้ไป Can't mess this up. move นะฮะนี่ move เลย Number 3, what can I do? move ไงเอา move ตัวนี้ move นี้ Number Ah. 13, moving out. วันที่13 move มาแล้วครับ You made it. That's where you send the signal to the terminal 300 meters underground. บอกว่าต้องส่ง Either สัญ of ญาณ your เข้าไป access ข้างล่าง IDs แค่ should ใต้ be 300 เม capable ต of ร activating it. มี SSID อยู่ And that'll fix it? That's enough to get rid of all the Kaiju? ถ้าทำสำเร็จสำเร็จก็จะไล่ไคจูไปได้เหรอ มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นหร The อก defense systems have a long startup. ระบบ We'll ป้อง need to กัน buy enough time for ใช้ Aegis เวลา to มากนะครับใน initialize. การ start up นะครับ Until it activates, our mission is Gotcha, to keep the activate. D-forces away from the terminal. We'll try. เราจะพยายามนะฮะ Daimos signatures identified. Enemy in range. เอาละไดมอสคนพบสัญญาณอยู่ไหน Initiating tactical analysis. ศัตรูมาแล้วครับ โอ้มา1 2 3 3 จุดเลยเหรอโอ้มันเป็นกลุ่มเลยอ่ะ Can't mess this up. แอคชั่นนะครับเดี๋ยวนะทำอะไรได้บ้างเนี่ย ใช้อะไรได้บ้าง Heavy Knuckle อ๋อต่อย นี่ ใช้ปืนนะครับ ยิง เนี่ย Multi Rocket Launcher อันนี้เลย เอาเลย ยิงหน่อยดิ ยิงกลุ่มนี้ก่อน Just watch. ยิงไปเลย นี่ไคจูเดี้ยง Did it. เรียบร้อย They're on me. Sentinel Oh. number 13 within enemy threat Right. range. กดแอคชั่นก่อนนะครับ Multi Rocket Launcher เหมือนกัน จริงอยู่ที่ไกลก่อน Please hit. นี่ How's that? I beat the Kaiju. โอ้ไคจูตัวใหญ่ยังอยู่ โอ้นี่ไงชื่อกราวชีมอลเลอร์มาแล้ว2 ตัว What now? Within enemy threat range. โอเค เราควร move แล้วอ๋อไม่ได้ move สิอัดตรงนี้ก่อนละ เดี๋ยวนะ I have ไม่ to move focus. action เลย ใช้ปืนนะครับ arm mount cannon โอ้อ๋อเข้าใจละ เราควร move ไปด้านนี้ก่อน Can't mess this up. move นะครับ Number Oop. 13, moving out. What now? แล้วก็ใช้แอคชั่นยิงปืนมาเลยยิงเกียว2 ตัวไปเลย Got it. โอ้โห I've gotta do this. ไม่ตายอ่ะ อึดมากเลยอ่ะ ลองดูนะครับ Central อะไรเนี่ย อ๋อ เช็คไว้ก่อน โจมตีนี้เหมือนกัน ยิง โอ้โห I'm okay now. ระเบิดแล้วนะครับ สำเร็จ Aegis activation confirmed. This
This area is now protected. ตอนนี้พื้นที่นี้ Are ถูก your คุ้ม Sentinels ครอง still เลยนะครับ operational? Mine's doing okay. ตอนนี้ฉันยังโอเค I อ can ยู่ still นะ fight. ผมยังสู้ได้ครับไปไหนต่อ Who's there? Are วันที่ you 12 fighting? เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ You're in a Sentinel. เล็งกบตัว You're going to tell me who you are คนที่อยู่ now. ในขุนเหล็กอย่างนั้นใช่ไหม I believe that's Sentinel number 12, Okino's machine. ฉันเชื่อว่านั่นคือ I'm เซนเนอร์มันที่ Takatoshi 12ใช่ไหม Hijiyama, and this is my ฉัน Sentinel. คือทากาโทชิฮิจิยาม่า Takatoshi Hijiyama. โทชิฮิจิยาม่า You were with Okino-kun before. หรือคุณคือ I've ยู come กิโนะ to คุง save ใช่ the ไหม human race. ฉัน Leave มา this เพื่อ region ปก to ป้องม me. นุษยชาติ He cut off his comms. โอ้ที I นี้เขา found his ตัด Sentinel's การติดต่อไป location, แล้วนะครับ but it's a ways from your position. He's not gonna try taking them all on by himself. เขาคิดว่าเขาจะจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองอย่างนั้นเหรอ I'll move to rendezvous. You two should keep going towards the next combat zone. เธอสองคนต้องไปที่ในคอมแบทโซนไปช่วย Which เขานะ way is the next zone? เน็กโซนมันอยู่ตรงไหนอะ It's this way. Follow me. มาทางนี้ตามฉันมาหมายเลข15ชนะเลยนะครับหมายเลข13กับหมายเลข15คนที่3นะครับโทคาโตชินะครับฮาชิยาม่าเมื่อกี้นะฮะหมายเลข12ที่จะไปบุกเดี่ยวเรื่องราวของเขานะฮะไปเลย All right. หนุ่มกล้ามโตนะโอ้หน้าตาหล่อทีเดียวทากาโตชิฮาจิยาม่าปี1944วันที่พระอาทิตย์ตกดินแล้ว มีสาวน้อยนุ่ง Looks กาง like เก they're ง starting to panic down there. ดูเหมือนว่ามันจะเริ่ม The พันิก sooner I'm out of here, Sige the la. better. ฉันควรจะออกไปจากที่นี่ดีกว่า ดึกแล้วนะฮะประตูสุสาน That's เฮ้ย weird. นั่นประหลาดจ Someone ริง changed the shifter's access key, ๆ มี huh? บางคนเปลี่ยน Not that it คีย์ access matters. key นะครับ แต่มีปัญหาหรอกฉันแก้ได้ Kiriko-san. คิริโกะซอง So, you came after me, นายเธอ Hijiyama-kun. ตามฉันมาเหรอคาจิยาม่าคุ This ง has to be some misunderstanding. อันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจ You ผิดกัน can't นะ be a spy. คุณ Can ไม่ใช่ you? สปายใช่ไหม Sounds like the professor, all right. เหมือน professor ใช่ไหมล่ะเอาเรามาครับเป็นนี้นะครับขอคุยด้วย Why did you run off? ทำไมถึงหนีออกมาล่ะ The military's looking for you. กองทัพกำลังมอง They หาคุณอ think ยู่ you นะ stole some kind of intel. เธอคิดว่าเธอสามารถขโมยความรู้มา You can't be a แต่คุณ spy. เป็น It doesn't make sense. ลูกสาวของ professor ศาสตราจาร Sorry ย์ to นะ break it เธ to อไม่ใช่ you. สปายแน่ I'm นอน not his daughter. ขอโทษทีนะ The ฉัน real ไม่ใช่ลูกสาวข Kiriko องเขาหรอก Doji's still over in Tokyo. จริงๆแล้วฉันคือโคริโกจิโดจิอะไรนะ But the whole spy thing's kind of a stretch. พวกสปายทั้งห I ลาย don't มัน need ต้อง to มีความ steal any secrets on the Sentinels. ฉันไม่อยากขโมยอะไร I'm the เกี่ยว one กับ who เซนติเนล built หรอก them after all. ฉันคือคนที่สร้างมันขึ้นมาต่างหากโอ้เป็นคนที่สร้างเซนติเนลเหรอลองดูนะฮะ Is she serious? จริงหรือเปล่าเนี่ย She says she built the Sentinel herself, but เธอบอกว่าเธอเป็นคนสร้างหุ่นยนต์เหล็กนั้นอย่างนั้นเหรอ I'm not sure I believe this. ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะเชื่อที่นี้คุณเป็นคนสร้าง Yeah, หุ่น that เหล็ก was นั้นเหรอ me. ใช่นั่นแหละ I drew up the designs in an editor. ฉันเป็นคนวาด Then อ I อกแบ just บ had to send the order in to an automated factory. แล้วก็ส่งไปที่ But that's โรงงานเพื่อผลิต แต่ว่า No, you're probably just confused. That's all. เธออาจจะ I สับส even น implanted the linking component into your head. ฉันไม่อยากที่จะ Though ใส่ you wouldn't remember, of ข่าว course. สารไปในห่วงได้เธอนะ Anesthesia and all. When you came to the factory, เมื่อไหร่เธอ you แล้วคุณ said จะ you ไป were ที่โรง there งาน on เมื่อไหร่ behalf of the professor. เธอบอกว่า It เธอจะต้อง was ทำ as หน้า good ที่ a แทน cover story as ศาสตรา any. จารย์ดินะฮะ What are you talking about? พูดอะไรกันเนี่ย What happened to you? เกิดอะไรขึ้นกับ That's เธอ about what I figured you'd say. ก็นี่แหละคือสิ่งที่ฉันอยากจะพูดกับคุณ Professor Doji led the Sentinel Professor project for Doji. our efforts in the war. เป็นคนสร้างหุ่นเหล็กในสงครามครับและลูกสาวของเธอที่โรโตะซังนะครับ What does it Go mean back if and call this do it. isn't her? ดู If you're not the real Kiriko, then ถ้าไม่ใช่ then คุโร who ตัว are จริง you? แล้วเธอคือใคร You wouldn't believe me if I told คุณ you. น่าจะไม่เชื่อฉันถ้าฉันบอ Or ก maybe หรือบางทีนะฮะ this really isn't about who I am. จริงๆแล้วฉัน Maybe it's just about what you feel towards me. แต่ไม่หมายถึงความรู้สึกที่เธอมีต่อฉันต่างหากไม่ใช่ว่าฉันเป็นใคร เหมือนผู้ชายเจ้าหนุ่มรักนะครับฮิโรโกะโดจินะฮะ You're We can kind say. of a simple guy. เธอเป็นผู้ชายที่ใจดี Something นะ about you, though.
What are you even saying? เธอกำลังจะพูดอะไรกันแน่ I'm saying ฉันก็บอกมันว่า I'm gonna miss you. ฉันก็คิดถึงคุณเหมือน But กัน my key just finished decrypting. อุ๊ยเฮ้ยไปแล้วอ่ะ So that's it. This is I don't know. goodbye. ลาก่อนไม่ใช่ลูกสาวศาสตร์โปรเฟสเซอร์ตัวจริงนะครับคิริโกซัง She vanished? เธอหายตัวไปแล้ว That's impossible. เป็นไปไม่ได้หายไปไหนอ่ะเข้าวัดได้ไหมเข้าวัดก็ไม่ได้ออกไม่ได้ตรวจสอบได้ It was barely a moment. อยู่ She ๆก็หาย can't ไป have ทั had นที time to run into the mountains. เธอไม่ทางวิ่งไปที่ภูเขาแน่นอน Where did Kiriko-san go? แล้วคิริโกซังไปทางไหนอะมาจุดตรวจสอบนะ Someone's coming. ฮะมีคนกำลังมาที่นี่ He's the one who snuck into the factory. หรือเป็นคนที่ There's Thưa bộ, something mà chặt fishy lộn nào. about him. มีกลิ่นตุแล้วแต่ If he's working with her, then เขาจะต้อง he ทำอะไร might know where she's เธอ gone. แน่นอนเธออาจจะรู้ก็ได้ว่า I'll hide behind a tree Thưa and hai see bên what này. he's up to. ฉันจะซ่อนอยู่หลังต้นไม้ไปดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นซ่อนหลังต้นไม้โอ้โหซ่อนมิดจริงๆครับมาแล้ว Tokisaka Shrine, คุ huh? กิซากิอ๋อวัด If คุกิ this ซากิ log is right, Okino ฉัน just ต้อง crossed ล็อกอิน over. เข้าไปก่อนโอกิโนะ I'd still catch up Vậy if là- I'm fast. ฉันต้องจับ Coordinates เธอ read ได้ Sector ตามเธอ 4 ไปได้ in ฉัน the ตาม year ทัน 1984. เซกเตอร์4ในปี1984เนี่ยอยู่ดีๆนะ Give it up. There's nowhere to run. หนีไม่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ฉันจับได้แล้ว ผู้ชายน่าสงสัย Professor Doji led the Sentinel project for his daughter, Kiri. What does it mean if this... อ๋อซ้ำนะฮะเอา You เลย know Kiriko Doji? รู้จักคุริโกะโดจิ Yeah. ใช่ไหมใช่ I knew it. ฉันก็รู้เหมือนกัน Though that wasn't actually her, of course. Is แต่ that ก็ไม่ really รู้จัก true? จริงๆของเธอใช่ไหม She Đây có said chỉnh. something along those lines too. เธอก็บอก She, คล้ายๆเป็นนั้น huh? เหมือนกัน เธอ Must have been pretty convincing then. His real name is Tsukasa Okino. ชื่อจริงของเธอคือซึกา He ซาโอ wears that กิโนะ stuff for his own reasons. What? Don't Huh? joke about that. เดี๋ยวโจ๊กหรือเปล่าเนี่ยเป็นฮีเหรอ You're just trying to confuse me. เป็นผู้ชายเหรอเดี๋ยวนะซึกาซาโอกิโนะนะฮะลอง This ดู can't be true. เป็นไปไม่ Can ได้ it? เป็นไปไม่ได้ Was the Kiriko Doji I knew really a Kiriko- man? คุริโกะโดจิที่ฉันรู้จักเป็นผู้ชายอย่างไง Tsukasa Okino? ชื่อซึกาซาโอกิโนะเหรอ Hijiyama. อิจิยามะ So you're the spy. เธอนายคือสปายใช่ไหม There's no escaping me now. แต่พวกนายไม่มีทางที่หนีได้อีกแล้ว What are you doing here? พวกนายไปทำอะไรที่นี่ If I told you, you'd laugh in my face. ถ้าฉันบอกคุณ Answer เธออาจจะหัวเราะก็ได้ Or I'll do บอกมา more ทีนี้ than ว่า laugh ทำอะไร at you. I'm going to time travel to another era. อ๋อเขาบอกว่าเขาเป็นนักเดินทางข้าม Is that a joke? มิติมาข้าม Or เว are ลา you มา just นะ insane? นี่มันเรื่องน่าตลกจริงข้ามมิติมาเหรอ He's just playing games with me. เขาต้องเล่นเกมกับ Time ฉันแน่ travel? Really? ข้ามมิติเหรอจริงเหรอ This เนี่ย is reality. Nó Not phải còn some chỉnh. petty dreadful. มันก็ประหลาดแล้วลองดูนะ You're ชายน่าส going ง to สัย time travel, huh? ถ้านายเป็นคนข้าม Try a มิติ better มา story next time. พยายาม This หาเรื่องราวเกี่ยว Kiriko นี้ข้างหน้าดี Doji ก of ว่า yours? He did it himself just moments ago. Escaped from here into the future. โอ้เขาบอกว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้นะครับ เริ่มทำอะไรกันหนีจากที่นี่ไปอยู่อนาคตแล้วนะครับ I'm not falling for your lies. ฉันไม่ตกหลุมนาย I หรอก don't have time for this. ฉันไม่มีเวลาแล้ว Step back. I'm going ถอยไป after him. ฉันจะต้องจัดการเขาให้ได้ จับเขาให้ได้ So you do know where she went. เธอก็ไม่รู้ว่าเธอไปไหนใช่ไหมถ้ารู้แล้วก็บ You อก don't สิ want ว่า to ฉัน get ไปไหน caught in this shift. Keep your distance. ถอยห่างไป Right, your time Nè. travel. ได้เลยทำเท I'd เบิล like to see you try it. ฉันจะดู Don't ซิว่า say เธ I อ didn't ทำได้ไหม warn you. ฉันเตือนนายแล้วนะ โอ้ยแบบไปด้วยกันเลยโอ้นี่เรื่องใบดาบไม่เรื่องหน้านะไปอนาคตอาทิตย์ตกดินนะครับคาเอเดะริเวอร์นะ Starting to think he ain't gonna show. He knows you'd beat his ass watching Masan. Probably shitting his pants right now. Turned tail and ran, huh? 'Guess he didn't have the balls after all. โอ้ Guess he didn't have the balls after all. เขาบอกว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้นะครับ เริ่มทำอะไรายกันหนีจากที่นี่ไปอยู่อนาคตแล้วนะครับ Starting to think he ain't gonna show. He knows you'd beat his ass watching Masan. Probably shitting his pants right now. เ
เอ้า hold ชน it. เหล่ากลุ่มนักเรียน What? มีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ Noodles stir-fried in sauce, enfolded in sweetened bread. พูดถึงอาหารที่ถือ I ในมือ don't นะครับ trust น่า much กิน in this มาก post-war world. But if there's one exception, it's my yakisoba pan. ยากิโซบะแพนคุยก็ได้นักเลงมีอะไร Don't give me that shit. Nearly knocked my friggin' arm out of แต่ its เพิ่งชนไหล่ socket. ฉันเองนะแล้ว You จะเดิน wanna ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ apologize? ขอโทษเดี๋ยวนี้เลยนะ Did I hit you? โอ้ฉันชนนายอย่างนั้น Sorry เหรอ about that. ต้องขอโทษจริง You're sorry? ๆคำขอโทษแค่นี้ Sorry don't pay my goddamn hospital bills. คำขอโทษไม่ได้จ่ายค่ารักษาพยาบาลฉันได้หรอกนะ That's what you're ขอโทษ after. นะฉันไม่มีตังค์ไว้ค่อยเจอใหม่แล้วกัน I said hold it. บอกว่าให้เอามาอยู่ที่จะไปไหน Wajima-san, I heard about him. เดี๋ยวมาชิมาสั่งฉันเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ He's the one who's been snatching all the jackets. คนนี้คือคนที่ The hell? อะไรนะ Wait, this guy's wearing one of our uniforms. แต่ว่าผู้ชายคนนี้ใส่ Oh, เสื้อ so ยู you นิฟอร์มแล้ว know นี่ the นะ guy who owned this. I don't have any relatives around. ฉัน I'm มี basically homeless at the moment. ตอนนี้ฉันเป็นค So นไร้ the บ้าน clothes and the cash were a really big help. ฉันต้องการ He was a generous guy. Tell him I said thanks. Take care. มาแล้วนะ Hey, don't you walk away. อย่าเดินไปนะ Come on. มานี่เฮ้ยทำของคิดตกเดอะคิดซุปอะของฉัน I didn't even get a single bite. ฉันยังไม่ได้กัดสักคำเลยโมโหแล้ว You just made a big mistake, นาย punk. ทำเจ้าอันธพาลแกทำสิ่งที่ผิดพลาดแล้ว You're Malay. the one who's about to have a problem. นายล่ะจะเป็นคนที่ต้องเจอประสบปัญหา You heard him, boys. ได้ยินไหมพวก Sick 'em. จะกัดเอาเลยครับ4-1โอ้โหโอ้โห Stop. We're sorry. 5-1เลยเหรอหยุดได้แล้วผมขอโทษ Get you another snack, man. ผมจะซื้ออันใหม่ I've ให้ got คุณนะครับ no mercy for people who waste food. ฉันจะไม่ให้ความเมตตาแก่คนที่ไม่เห็นคุณค่าของอาหารโดยเฉพาะยากิโซบะ The hell happened? มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย I thought you called me out for a fight, Wajima. ฉันคิดว่าเธอจะเรียกฉันสู้ไม่ใช่เหรอฮาชิมะ And who are you? ไม่น่าเป็นใครเพื่อนของไอ้เจ้าพวกนี้เหรอ I'm Nenji Ogata from ฉันคือเน Sakura จิโอกา High. ตะจากซากุระไฮ I didn't ask you to fight my battles, pal. ฉันไม่ได้ให้นำมาสู้กับฉันหรอกนันจิโอกาตะ Wait, it's you. เดี๋ยวก่อน You're that jacket snatcher. นี่มันแกคือคนที่ขโมยเสื้อแจ็คเก็ตของฮาจิยาม่า Takatoshi Hijiyama. ทาคาโฮจิ At ฮิ your จิยาม่า service. I told them I didn't need the help, ฉันบอกแล้วว่า but ฉัน they ไม่ต้อง wouldn't take no for an answer. Yeah, I'll bet. Drop the tough guy act already. I could say the same thing. Don't go picking fights you can't win. อย่าพยายามต่อสู้เลยนะไม่ชนะหรอกนะครับ And you owe me a fight. เอาละ Come at me. มาเลย Well, you're gonna regret it. แล้วเธอจะอาจจะต้องเสียใจอ๋อ What the? Well, look at this. เอ๊ะดูสิ I guess you fit right in here in the 80s. Here I figured I'd have to check up on you. เขามาเพื่อเช็คเรานะ What? I know that voice. ฉันจำเสียงนั้นได้ แล้วก็ใบหน้าใบนั้น Wait! เดี๋ยวก่อน Oh no. ไม่ I came for a fight, and I'm getting one. สู้กับฉันก่อน Out of my way, damn it! อย่าขวางทางดิเจ้าบ้า ก่อนมืดนะค Looks รับ like it's almost dawn. ในเขตพื้นที่รกร้างนะครับ This is about where I last saw him. ริมทะเล He ชาย has to เข be ต close by. เห็นเขาใกล้ๆนะ That bastard kicked like a horse. ไอ้หมอนั่นเตะ Pretty tough กั for บ a ม้า thug. He almost had me for a moment there. เขาสามารถสกัดใจฉันอยู่ตรงนั้นได้สักพักเลยที่เนี่ยไอ้นั้นเก่งนะฮะดูนะมีของไหมไม่มีนั่นขึ้นกระไดนะโรงงานรกร้างนะ
สอบสิ Looks like it's locked. ดูมันเป็นล็อกนะครับอ๋อก็เปิดเองอ๋อเด็กสาวสวยลงมาจากโรงงานลกล้าง Guess you found me. ดูนะในสุดเธอก็นายก็พบฉันนะ Kiriko-san. คิรุโกะซัง Were you looking for me all night? นี่นะเธอ Still as กดรอย reckless เท้า as ที่คือ ever, เลย huh? Don't try to talk around it. อย่าพูดแบบนี้นะ I know who you are under those clothes. ฉันรู้ว่านายคือใคร I ที่อยู่ figured ภายใต้ you'd be เสื้อ here ตัวนี้ soon, so got some breakfast for you too. ที่ฉันเตรียมอาหารเช้าให้นายด้วยนะ Half a year I've been searching ครึ่ง for ปี you. แล้วนะที่ฉันเติมอาหารเธอ Half a year thinking of what I'd say to your face. ที่คิดว่าฉัน I จะ got you some yakisoba-pan. เอาละเขาจะให้ยา You กิโซบะ didn't นะครับ get any yesterday, right? นายยังไม่ได้มาเลยตั้งแต่เมื่อวาน Got ใช่ไหม yakisoba-pan for me? เอ๊ะเธอทำยากิโซบะให้กับฉันอย่างนั้นเหรอ That's not the point. ไม่ใช่พอยที่ฉันจะพูดถึง Take me back to my own time. พาฉันกลับไป We're ยัง going, เวลาของฉัน whether you like it or not. And if I say no, แต่ฉันบอกว่าไม่ what'll you do? Push me จะทำไร over? Pin me ทำร้าย down? ฉันเหรอ I would never. ฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอก You're a man. จริงๆแล้ว เธอผู้ชายไม่ใช่เหรอ Why don't you find out? แล้วทำไมเธอถึงรู้ล่ะ This can't be true. Can it? มันไม่น่า Was จะ the เป็นไปได้ Kiriko Doji I knew really a ว่าคิริ man? โกโตจิจริงๆแล้วเป็นผู้ชายจริงๆเหรอ Tsukasa ชื่อ Okino? กาซาโอกิโนะอย่างนั้นเหรอ So you're actually จริง Tsukasa ๆแล้วเธอคือ Okino. ซึกาซาโอกิโนะใช่ไหม Why do you wear ทำไม women's ถึงใส่ชุดผู้ห clothes? ญิงล่ะ Doesn't feel great to hear you say it like that. รู้สึกไม่ You ค่อย weren't ดีเลยเธอพูด complaining แบบ when นี้ you เลยนะ confessed to me. เหมือนเธอกำลังคอมเพลนฉันยังไงอย่างนั้นเลย I'm not exactly the picture of masculinity anyway. Better than trying to pass as some militant with a buzz cut. So why are you dressed like that now? ทำ Because ไม I ถึง know แต่ you งชุด like นี้ it. ล่ะ เพราะว่าฉันรู้ว่าเธอนายชอบไง You're a funny guy, Hijiyama-kun. คุณเป็นผู้ชายที่หลงนะ Let's say some binaries work for me and others don't. This lets me hide the fact that I'm even alive. ไม่มีนะคุยต่อ Go ahead. I'll hear you out. Well? Go ahead. Well? This can't be true. Was the Kiriko this? คุยจบแล้วนะลองดูสิไปไหนได้อีกไปไหนไม่ได้ต้องคุยนะถ้าทางต้องคุยเอาคุยก็คุย This can't be true. Was the this? Go ahead. I'll hear you out. Well? Why disguise yourself as Kiriko-san? ทำไมถึง Even แกล้งเป็น convincing ยู everyone รุ you โกะซั were ง a girl. ทำไมต้องพยายามให้ทุกคนเข้าว่าเธอคือผู้หญิง See, he's... Well, all Shikishima's tech really began with him. Shikishima made incredible strides after the war. And a lot of that was thanks to his work. Though it didn't hurt that I taught him about his future's technology. But เป็นคน why? สอนนะครับ Why เป็นคน would ม you อบ make that ฟิวเจอร์ deal เทค with โนโล him? ยีให้กับศาสตราจารย์เนาะ For the Sentinel. เพื่อเซนติโนนะฮะเซนติโน Is she serious? จริงๆเลยเนี่ย She says she built the Sentinel herself, but เธอบอกเธอเป็นคนสร้างเซนติโนให้ตัว is เอ she งนะ serious? She says she built the Sentinel herself, but ลองดู so what did you plan to do with the Sentinel? แล้วจะทำยังไงกับเซนติโน It was an accident that it showed up at all. เป็นอุบัติ It เห was ตุ never meant to be there. แบบไม่ได้ I ประกอบ mean, เป็นการ come on. You've seen it.
มาสิ You ดู think มา they ด้วย could กัน make that back in the 1940s? เราจะรู้ว่าธรรมชาติ Even กลับไป here in ที่ the ในปีนั้น 80s, it's out of our league. That's not human craftsmanship. นี่ไม่ใช่ It สิ่ง was ที่สร้าง made โด in ยม the นุษย์ future, in an มันมาจาก automated อนาค factory. ตมาจากโร Let ง me งาน put ใน it อนา in คตนะครับ layman's terms. There was an incident and it got broken. Our goal was to fix it there เป้า so หมาย it ของเรา could คือต้อง fight again. ซ่อมมันนะครับหรือสู้ But และใช้มัน wasn't it สู้ meant อีก to ครั้ง be used against the USA? Then who or what was it made to fight? แล้วใครล่ะและอะไรอ่ะที่จะต้องต่อสู้ Never mind. I Okay. have to get back, no matter what. If we can finish the Sentinel project, ถ้าเราสามารถฟิ we นิช can win the จบ war. ได้เราก็จะชนะสงครามใช่ไหม You're a good guy, but kind of an open book. You know that? Say whatever you want. I บอกมา don't เลย care who you really are anymore. ฉันไม่แคร์แล้วหรอก Just คุณ get จะเป็ me นใคร home. แค่พาฉันกลับบ้านก็ I พอ know about the air raids. And Okinawa, Hiroshima, Nagasaki. I can't just let those attacks happen. I can't let those people die. เราไม่อยากให้คนตาย So you did some reading in the history section. ดูเหมือนเธอชอบอ่าน Between ประวั all ติ the ศาสตร์นะ manual labor you've been doing and your living conditions, or, well, you're a lot more determined than I expected. You've been keeping tabs on me. I do have one suggestion. มีข้อแนะนำอีกนะ There's something I still need to do, และเป็นสิ่งที่ฉัน and ต้อง that ทำด้วย something is here in เป็นสิ่งที่ฉั 1985. นคือฉัน I อยู่ใน just ปี need you to wait until 1985 that's finished. ฉันต้องรอจนกว่าจะมันจะสำเร็จ Actually, I'd really appreciate your help with it. แต่ฉันก็เป็นพอใจการช่วยเหลือ It ของ does ข involve องคุ you, ณ after all. แต่ฉัน When it's finally all over, เมื่อมันทุกอย่างจบนะครับ แล้ว you can ask me to do whatever you want. คุณก็สามารถบอกให้ฉันทำอะไร How's ก็ได้ that sound? ฉันจะทำให้เป็นยังไงเป็นข้อตกลง Anything กัน I นะ want? อะไรก็ตามที่ฉันต้องการกันเหรอ What I want is to go back to my own สิ่งที่ time. ฉันคือฉันจะกลับไปยังบ้านในเวลาของฉัน ถ้าเป็นอย่างนั้น โอเค Still, think it over. My base is over there on the second floor. แต่ทัพฉันอยู่ที่ชั้น2นะครับ Where are you going? เธอจะไปไหนอ่ะ I'm wearing the uniform. Where do you think? ฉันจะใส่ยูนิฟอร์ม Oh, right. คิดยังไง Your yakisoba pon's on the desk inside. แล้วก็เซกิโซบะอยู่ในโต๊ะบนโต๊ะนะข้างบนก็ Wow, หิว was that your stomach? โอ้นั่นเสียงท้องกัน You แล้ว haven't eaten anything since yesterday, huh? แต่คงไม่ได้กินอะไรแต่เมื่อวาน Go ใช่ไหม ahead. The Wait, door's let- unlocked. ประตูไม่ได้ล็อกนะยูนิฟอร์ม You can't trick me with food. I'm not เธ an อไม่ได้หลอกฉัน animal. เรื่องอาหารใช่ไหมฉันไม่ใช่สัตว์นะ Stop being stubborn and go ไม่ get ต้อง some เครียด breakfast. หรอกไปกินอาหารเช้าก่อนไปไปเลยนะครับเข้าไปเลยฐานทัพนะฮะของยุทธศวแพทย์โอ้โหมีจริงด้วย Where'd he go now? อ้าวเขาไปไหนแล้วล่ะ Maybe he really was just manipulating me. Well, it is yakisoba pan. Not much I could do. Well, as long as I've got it. So Right. good. อร่อยมาก The นะ sauce is so sweet, yet ซอ so สหวานมาก spicy. แล้วก็เผ็ดด้วยโอ้โห I hit the spot. อิ่มแล้วนะฮะ If he's in that uniform, he's probably going to school. ถ้าเธออยู่ชุดยูนิฟอร์ม But what's เขา he อาจจะ trying ไป to ที่โรงเรียน accomplish there? แต่เขาพยายามที่จะทำอะไรกันแน่ลองดูนะครับตามไปครับ For now, I should find Okino again. จะต้องหาโอ It กิโนะ won't อีก do ครั้ง me any good if he slips away. จะได้ปล่อยเขา I might as well check my old school. จะคงไปที่โรงเรียนเก่าของฉันไปจบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับเรื่องราวนะฮะของติ๊กหนุ่มคนนี้นะฮะครับก็เดี๋ยวเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ